สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Adopt ครับพบกับผมรักจากช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับว่าพี่รักเองเนี่ยอยู่ในแวดวง SI มาตั้งแต่ปี2547 46 45นะครับก่อนหน้าทำเป็นโปรแกรมเมอร์เพราะจบคอมพิวเตอร์ไซน์มาแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้มุ่งไปทางคอมพิวเตอร์ไซน์มุ่งมาทางด้าน IT Support และก็มุ่งที่จะเป็น IT System Engineer นะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้เข้าไปสนใจและชอบเกี่ยวกับ Windows Server ชอบเทคโนโลยี Microsoft ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนะที่จะต้องเลือกว่าเราควรจะไปด้านไหนสมัยนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า Linux ก็มีนะสาย Linux สาย Network สาย Windows Server System นะครับคุณควรจะไปสายไหนตอนนั้นตัดสินใจไปสาย Microsoft เพราะว่า Microsoft เองเนี่ยเขาใช้กันทั่วโลกและในประเทศไทยบริษัทใหญ่ๆเองเนี่ยก็มีการใช้ Microsoft โดยเฉพาะ Microsoft ที่เป็น Windows Server System Infrastructure Microsoft Windows Server แน่นอน Microsoft Windows Server พูดอย่างนี้จะเข้าใจง่ายกว่าและ Microsoft ยังมีคอนเซปต์ที่ว่า Microsoft Advanced Infrastructure ซึ่งแน่นอนถ้าไปอ่านแล้วเนี่ย Microsoft ก็มีโซลูชันที่เกี่ยวกับ Advanced Infrastructure อย่างเช่นเขามี Windows Server เป็นเบสนะครับซึ่งพระเอกหลักก็คือ Domain Controller หรือบริการที่อยู่ในนั้นก็คือ Active Directory ไงและ Active Directory มันคือหัวใจของบริการต่างๆอย่างเช่น Microsoft มีผลิตภัณฑ์ Microsoft Exchange Server ซึ่งเป็นระบบเมลที่มีการใช้งานที่เจ๋งที่สุดในโลกนะครับเจ๋งกว่า Lotus Notes ในยุคนั้นเจ๋งกว่าอีเมลยี่ห้ออื่นนะครับและยังมีโซลูชันอย่างเช่น Microsoft SharePoint Server ยังมี Microsoft Operations MOM MOM เขาชื่อนะครับ Microsoft Operation Management นะครับหลังๆมามี SCOM System Center Configuration System Center Operation Management อะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมายจนกระทั่งเปลี่ยนชื่อเยอะแยะมากมายและยังมี Microsoft ที่เป็น Firewall สมัยก่อนมีนะ for Font Security Microsoft นะครับก็มี Infrastructure ที่หลากหลายแต่คอสำคัญของ Microsoft หลักๆคือ Active Directory แล้วก็มีระบบเมลนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะเริ่มสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยี Virtualization แต่ Microsoft นี่ได้ซื้อvirtualization จำลองอันหนึ่งมาชื่อว่า Virtual PC นะครับอย่างผมเองเนี่ยอยู่ SI เป็นบริษัทที่เป็น Go Certify ของ Microsoft ก็จะมีการซื้อแพ็คของพาร์ทเนอร์มาแพ็คซึ่งจะได้อะไรบ้าง CD ต่างๆเอกสารต่างๆของ Microsoft มาเป็นกระบุงเลยล่ะนะครับซึ่งเจ้านายก็แอสไซน์ให้เล่นนะครับผมตัดสินใจไปสาย Microsoft สาย System Engineer นะครับก็ได้เรียนจากการทำเองอ่านหนังสือ Microsoft Press เล่มหนาๆที่เคยให้ดูเมื่อนานมาแล้วนะแล้วก็ไปเทรนนิ่งนะครับในคอร์สเทรนนิ่งเองนี่ก็ต้องบอกว่ามันมี3วัน2วัน5วันก็แล้วแต่คลาสนะครับถ้าเป็นคลาสของ Microsoft Windows Server นี่บอกเลยนะว่าแค่ Windows Server ตัวเดียวแค่ Windows Server ตัวเดียวเนี่ยมันแบ่งคลาสเป็น 5-6 คลาสเลยนะครับตั้งแต่ install configuration นะครับมาเรื่องของ administration Windows Server มาคอร์สเกี่ยวกับ manage and configuration Active Directory troubleshooting อะไรพวกนี้มันแบ่งไป Windows Server อย่างเดียวมี5คอร์สนะครับเวลาไปเรียนเนี่ยก็จะต้องมี lab ให้ทำปัญหาอย่างหนึ่งคือทำ lab ไม่ทันเพราะว่าเวลามันกระชั้นบางทีเนี่ยผู้สอนเองเนี่ยด้วยที่ว่ามันมีคอร์สที่มันเยอะอัปเดตไม่ไหวที่จะไปเรียนและมาสอนเหมือนกันคนที่สอนก็มี certify training นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าผู้สอนเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันคือได้อันที่หนึ่งเลยไม่มีโอกาสที่จะใช้งานจริงและแอพพลายในสถานการณ์จริงดังนั้นมาสอนเราเนี่ยก็จะไปเรียนแล้วมาสอนก็จะไปเทคคอร์สเทคเซอร์ติฟายแล้วมาสอนดังนั้นในแง่ของการที่จะอธิบายหรือตอบคำถามนอกประเด็นจากตำราที่สอนหรือเล่มแลบที่ให้ทำจะตอบไม่ได้ผมกล้าบอกเลยครูผมหรืออาจารย์ผมในช่วงเวลานั้นท่านก็ตอบไม่ได้ด้วยเหตุผลเหมือนกันคือท่านสอนหลายวิชา2คอร์สนี้ก็ใหม่ๆอยู่เลย
นี่คือเป็นเหตุผลและ3คือเวลามันน้อยพอเวลามันน้อยกับการที่เราไปเรียนนะครับต้องจับต้นต่อให้มีหนังสือนะครับเราก็หวังพึ่งอาจารย์พอไปเรียนปุ๊บพอไม่ทันก็เบื่อแล้วเหมือนกันนั่นแหละนะครับอันนี้คือปัญหาที่ไปเรียนนะครับแล้วพอไปเรียนอย่างนั้นนะพอมันจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะว่ามันไม่รู้ว่าคุณประโยชน์ของระบบหรือเนื้อหาที่เราไปเรียนเนี่ยโดยรวมมันคืออะไรกันแน่มันเหมือนกับเราไปใส่ในเรื่องเทคนิคมากนะครับซึ่งก็ถูกต้องนะถ้าจะไปเรียนแบบนั้นมันก็จะได้เรื่องตรงนี้ให้เข้าใจตรงนี้หลักการตรงนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยในเชิงการทำงานจริงๆมันไม่ได้ใช้และมันไม่ได้ลงรายละเอียดเช่นนั้นนะครับมันไม่ได้ลงรายละเอียดแบบนั้นนี่คือปัญหาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็ด้วยที่เราทำงานด้วยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแตกต่างจากการที่เราไปเรียนหรือถ้าเราเทียบว่าเราเองก็เป็นคนทำงานดังนั้นเรากับอาจารย์เองเนี่ยโอเคอาจจะไม่รู้เท่ากันแต่หน้างานของเราแตกต่างจากอาจารย์เยอะคือเราต้องไปเจอลูกค้าเราต้องไปรับเคสมารับปัญหามานะครับในช่วงนั้นเนี่ยผมรับหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือผมเป็น lead ด้าน Microsoft Solution นะครับ Microsoft Service นี่แหละของบริษัทที่ผมทำหน้าที่อยู่บริษัทที่ผมทำหน้าที่อยู่เนี่ยมันผ่านมาหลายบริษัทแล้วก็บริษัทที่ทำอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็น Gold Certified Microsoft เหมือนกันผมก็ดูแล Microsoft Infrastructure ที่ดูมี AD งานเกี่ยวกับ Active Directory หรือ Domain Controller นี่นะครับพวกเรานะครับมันมีความสำคัญมากเลยด้วยซ้ำเพราะอันที่หนึ่งเลย Active Directory เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์จำนวนมหาศาลเครื่องหลายร้อยเครื่องหรือเป็นพันเครื่องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมหาศาลเป็นร้อยคนพันคนหรือมากกว่านั้นดังนั้นถ้า Active Directory เกิดปัญหาใดๆก็ตามมันจะกระทบกับ User ทั้งหมดเลยมันสำคัญถูกไหมเพราะมันทำให้คนเหล่านั้นหยุดชะงักทำงานไม่ได้นะครับเนี่ย100 วันพันปีแค่เคสเกี่ยวกับ Active Directory นะครับ implement ใหม่นี่ง่ายนะครับแต่การ implement ใหม่ของเราก็แตกต่างด้วยความเข้าใจที่เราได้ผ่านประสบการณ์มาดังนั้นการดีไซน์ตั้งแต่แรกในการที่จะ implement Active Directory สำคัญมากนะครับแล้วยังต้องถ่ายทอดให้กับผู้ที่ใช้บริการเราด้วยซ้ำว่าคุณจะ manage อย่างไรคุณจะ manage เครื่องระบบ Active Directory กับคอมพิวเตอร์อย่างไรกับ user อย่างไรให้เขาเข้าใจ scenario ซึ่งตอนเรียนเมื่อย้อนกลับไปในสมัยที่เรียนใน cross training เนี่ยเราจะไม่เข้าใจตรงนี้แต่ด้วยผมเองเนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าผมทำแลบเยอะผมเรียนรู้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองแล้วก็อ่านตำราจากออนไลน์จากในหนังสือต่างๆที่อยู่ในแลบหรืออยู่ใน Google แหละที่หามาเกี่ยวกับซีนาริโอต่างๆและได้ทำจริงทำเยอะพอทำเยอะโจทย์สำคัญที่ผมตั้งเสมอก็คือการปรับใช้งานจริงในโลกแห่งความเป็นจริงคือยังไงใน real world เขาเอา Active Directory ไปใช้ยังไงเมื่อสร้าง user เสร็จเอาคอมพิวเตอร์มาทำการ join domain join เสร็จปุ๊บ user เองเนี่ยมีสิทธิ์ล็อกอินเท่านี้แล้วถ้าในแง่เขาใช้แอปพลิเคชันที่จะต้อง execute ทำยังไงหรือเราจะต้องวาง strategy หรือ implementation workflow ทำอย่างไรและเราจะต้องให้ user เนี่ยเมื่อเขาล็อกอินใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิด error มาเราจะต้องเห็นก่อนทั้งหมดเป็นภาพองคาพยพทั้งหมดในการใช้งานไม่ใช่เห็นภาพฝั่งเดียวคือฝั่งเซิร์ฟเวอร์แต่ฝั่ง client เองเนี่ยเราไม่เห็นภาพซึ่งไอ้แบบนั้นเนี่ยสำหรับผมเองผมรู้สึกว่ามันคือจุดอ่อนดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือผมต้องแสวงหาความรู้ที่มันเข้าใจตั้งแต่เมื่อเราทำการสร้าง user นะครับเมื่อเราทำการสร้าง user เอาคอมพิวเตอร์มาจอย user ล็อกอินเข้ามาใช่ไหมครับ user จะต้องได้ map drive ได้ printer ได้ไฟล์แชร์คือ map drive เนาะได้ printer นะครับหรือโปรแกรมที่เขาจะใช้งานในโปรไฟล์ของเขาไอ้พวกนี้สเต็ป1 2 3จะต้องทำอย่างไรเตรียมการอย่างไรถ้า user จะต้องใช้อีเมล connect ไปยัง Microsoft Exchange ฝั่ง client เราจะต้องทำอะไรบ้างตามสเต็ปอันนี้คือการ implementation คือการรู้ล่วงหน้าคือการเข้าใจล่วงหน้าการเข้าใจล่วงหน้าเวลาไป implement เราก็ให้ข้อมูลความรู้กับ user ก่อนว่าระบบเนี่ยมันจะจัดตามใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับถ้าเราเชิญเข้ามาประชุมได้ซึ่งผมทำนะเชิญมาประชุมได้ให้ความรู้แทนที่ IT เขาจะอธิบายผมเป็นคนนอกจะอธิบายได้ง่ายกว่า
นะครับผมเคยทำบ่อยครั้ง implement ทีในช่วงที่เปลี่ยนผ่านระบบนะครับขอความกรุณาจากองค์กรแต่ละแผนกเพื่อเข้ามาฟังว่าเขาจะเจออะไรเมื่อเราเปลี่ยนผ่านระบบนี่ผมทำแล้วก็ success to case ผมกล้าการันตีว่าผมทำงานด้าน migration ระบบ Microsoft Active Directory Microsoft Exchange หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบพวกนี้และแม้กระทั่งระบบอื่นๆที่บริษัท White Solution and Consulting ในปัจจุบันเนี่ยได้ทำนะครับได้ทำเราก็ใช้หลักการวิธีคิดแนวนี้ดังนั้นด้วยการที่เรามองภาพแห่งความเข้าใจนะครับการที่เราทำงานแบบการมีส่วนร่วมนะครับด้วยที่เราเห็นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับใครเราจะดึงส่วนนั้นมาเกี่ยวข้องมาให้เขารับทราบมาให้เขารู้ให้เข้าใจเมื่อถึงเวลาตามแผนที่เราทำไว้มันก็ทำให้งานต่างๆมันราบรื่นแบบที่เราวางแผนไว้ได้นะครับ อย่างที่เราวางแผนไว้ได้ที่ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเตรียมการดีอย่างที่ว่ามีซีนาริโอมีส่วนที่เกี่ยวข้องมีคนที่รู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบพอมีการเปลี่ยนแปลงเขารู้ล่วงหน้าเขาจะเจออะไรเขาก็ไม่แพนิคเขาก็ใช้งานได้นะครับจุดไหนที่มันอาจจะเกิดอย่างเช่น air gap หรือช่องว่างแห่งการข้อมูลที่อาจจะ transfer ก็อธิบายเขาไว้ก่อนเขาจะเข้าใจว่าระหว่างนี้กำลังทำอย่างนี้แต่ใช้งานได้ปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่มีแน่นอนประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างจากคนที่ไม่มีประสบการณ์คือแค่เซตอัพแล้วทำได้ไม่เหมือนกันนะคุณไปลองฟังคนที่รู้แค่ว่าอ๋อนะเขาติดตั้ง Windows Server ได้เขาทำ Active Directory ได้แต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะนำแล้วเนี่ยเอาไปแอพพลายจริงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคนละเรื่องนะครับยิ่งคุณเจอคำถามซับซ้อนมากขึ้นยิ่งคุณมีคำถามที่ยากๆที่คุณเองก็เจอปัญหาแล้วถามคนนั้นคุณจะรู้เลยว่าเขาเองเนี่ย1เก่งเพราะเขาตอบคำถามคุณและแนะนำคุณได้ทุกอย่างอันนั้นใช่ดีมากนะครับแต่ถ้าเขาตอบคำถามไม่ได้นะครับแต่เขาตอบคำถามเชิงติดตั้ง configuration ขึ้นมาใช้แต่ในแง่ของการที่ต้องมีส่วนร่วมของ user ของคอมพิวเตอร์ไม่ได้อันนี้น่ากลัวนะครับอันนี้เนี่ยผมให้พวกเราดูว่าเมื่อ11ปีที่แล้วนะครับอันนี้นะที่ผมให้ดูนะว่าเมื่อ11ปีที่แล้วผมเองเนี่ยนะครับได้มาอยู่เชียงใหม่นะนี่เล่าให้ฟังเข้าเรื่องส่วนนี้นะครับตอนที่ผมอยู่ SI เองเนี่ยผมเคยได้สอนนะครับทีมงานในบริษัทเกี่ยวกับคอร์สการบริหารจัดการระบบ Windows Server นะครับผมว่าสอนเป็น10 ครั้ง20 ครั้งนั่นแหละนะครับเพราะบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นนะครับอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นพาร์ทเนอร์เดียวกันหรือเป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น IT outsource ซึ่งผมเองมีความรู้เรื่อง outsource และเคยทำพวกนี้เคยขายบริการ outsource จึงเข้าใจเรื่องการออกแบบบริการดีนะครับเขาก็มาเรียนกับผมนี่แหละผมก็กลายเป็นอาจารย์รักที่บริษัทที่อยู่กรุงเทพนะครับปัจจุบันนี้ก็เขายังทำ SI อยู่แหละนะครับผมก็เป็นอาจารย์รักที่สอนเกี่ยวกับ Windows Server System จริงๆสอนเกี่ยวกับอย่างอื่นได้ด้วย Exchange เกี่ยวกับระบบ Backup เกี่ยวกับเอาเข้าจริงเนี่ยคำว่า System Engineer เนี่ยก็ต้องบอกว่า Engineer ดูแลระบบวิศวกรระบบในที่นี้มันล้นระบบเครือข่ายระบบเน็ตเวิร์กระบบอะไรต่างๆนี่นะแต่เราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเท่ากับ Network Engineer ใช่ไหมก็เขาเก่งเรื่องตรง Config Switch สมัยนั้นนะแต่ปัจจุบันมันก็พัฒนามาเพื่อที่จะให้เข้าใจทุกอย่างคอนฟิกได้นะครับแต่ถ้าจะให้ไปเทียบว่าลงรายละเอียดลึกนะแต่หลักการที่มีและ troubleshooting และเข้าใจการ configuration สามารถทำได้เหมือนกันแหละนะครับแต่แน่นอนว่าน้องๆที่เขาทำงานด้วยกันกับเราเนี่ยเขาเก่งกว่าเราเพราะว่าเขาเจอทุกวันเราไม่ได้ไปแตะแล้วอย่างนี้ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่พอเข้าใจหลักการเจอปัญหาเราช่วยกับ troubleshooting เนี่ยมันก็ง่ายเพราะเราเข้าใจนะครับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สเล่าให้พวกเราฟังว่าผมสอนเมื่อปี2012เลยนะ2012เห็นไหมไอปี2012เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็โฆษณาฝัน Facebook นี่แหละนะครับขายคอร์ส IT System Engineer ซึ่งเริ่มต้นด้วย Windows Server 2008 R2 นะครับในนี้ก็มีสรรพคุณนะที่อธิบายให้ฟังนะครับไอ้ Network Diagram พวกนี้คือเนี่ยพวกเราอาจจะไม่เห็นเนี่ยให้เข้าใจเนี่ย Network Diagram ที่เห็นเนี่ยอันนี้คือฝีมือผมนะเนี่ยทำเอง
กับมือไม่ได้ copy ใครมาใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ย network diagram นะครับยุคนั้นมันก็ยังเป็น physical server อยู่นะ virtualization ยังไม่แพร่หลายปี 2008 นะครับเนี่ยอันนี้ diagram นี้ก็พี่ลักษณ์เป็นคนทำเองเห็นไหมครับเนี่ยคนที่เป็น system engineer นะมันจะต้องทำการออกแบบระบบมันต้องมีความเข้าใจระบบและเครื่องมือที่จะทำให้เข้าใจระบบอย่างท่องแท้แจ่มแจ้งแดงแจ๋นี่นะมันก็คือการที่เราเนี่ยได้มานั่งทำ network diagram system diagram อย่างนี้เรียกว่า system diagram นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมีเห็นไหมฮะโลต่างๆเนี่ยนะลองเซฟสิเดี๋ยวขอจะได้ซูมบันทึกเป็นนะครับพิกเจอร์แล้วกันดูจะได้ซูมให้พวกเราดูอย่างเยอะๆนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะพวกเราเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับเนี่ย DC 1เห็นไหมในแลบอันนี้เห็นไหมครับ DC 1 DC 2เห็นไหมครับ additional domain management server file server database server เนี่ยแล้วก็มี client เห็นไหมครับฝ่ายบัญชีฝ่ายอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่เข้าใจอันนี้พี่รักนะเห็นไหมเนี่ยนะครับตอนนั้นยังผอมๆอยู่นะ หุ่นดีกว่านี้ตอนนั้นนะครับเนี่ยตอนนั้นก็เป็น private class จะไม่เกิน5 คนนะครับอันนี้ก็เรียนจริงๆเลยเรียนจริงๆให้ทำ lab จริงๆนะครับเรียนจริงๆให้ทำ lab จริงๆน้องๆเขาก็เตรียมVMware Workstation เวอร์ชันฟรีอะไรมานะครับเนี่ยมาเรียนกับผมเห็นไหมเนี่ยสมัยนั้นยังหล่อเฟี้ยวนะครับตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ชาร์จแพงนะไม่ได้ชาร์จแพงแล้วเรียน2 วันนี่นะนี่ต้องไปเช่าสถานที่นะแต่ปัจจุบันที่คิดราคา 4,000 บาทนั้นก็เป็นราคาที่เหมาะสมแล้วล่ะมันไม่ได้แพงอะไรถ้าเราไปเรียนคอร์สแบบอะไรนะแบบคอร์สเทรนนิ่งใน training center นี่หลักหมื่นอ่ะอย่างน้อย12,000หรือบางคอร์สก็แพงกว่านั้นอ่ะแล้วเรียนหลายๆคอร์สก็หลายตังค์แล้วนะครับแต่ถ้ามาเรียนกับพี่รักเองเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่แตกต่างกันเพราะมันเกิดจากการที่เอาประสบการณ์แล้วมาสอนนะครับแน่นอนว่ามันมีการปูความรู้ด้วยบางส่วนแต่เมื่อปูและอธิบายให้ฟังใน lab คุณจะเข้าใจว่าซีนาริโอในการเข้าเอาไปใช้งานมันคืออะไรปัญหาของคนเรียนก็คือไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้งานยังไงแต่รู้ว่ามันคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้คลิกตรงนี้นั่นคือปัญหาของการเรียนของประเทศไทยรู้แต่ว่ามันทำอย่างนี้แต่เอาไปใช้งานยังไงเหมือนกับที่พวกเราเรียนนั่นแหละเรียนเยอะแยะมากมายแต่เอาไปใช้งานไม่ได้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละแต่เรียนจากคนที่มีประสบการณ์เองเนี่ยเขาจะชี้นำชี้แนะเราได้ดังนั้นเนี่ยคุณเห็นภาพเข้าใจและรู้ว่าจะเอาไปใช้งานยังไงใช้ตอนไหนถ้าเจอตอนนี้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำอย่างไรอันนี้สำคัญที่สุดนะในการทำงานนะครับพอเรารู้ล่วงหน้าเรารู้บางอย่างที่เป็นข้อจำกัดล่วงหน้าเรารู้ล่วงหน้าว่าถ้าจะต้องทำระบบนี้มันจะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างอันนี้สำคัญเพราะเขาเรียกว่าการ implementation ไม่ใช่การ config หรือการ set up การ config set up มันก็คือเน็กโปรโมทโดเมนสร้าง OU ได้สร้าง user ได้แล้วยังไงในเมื่อเอาไปใช้งานไม่เป็นแล้วถ้าจะไป integrated กับระบบอื่นๆล่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่อง DNS server ล่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่อง file server ล่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่อง database ล่ะคุณจะจอยโดเมนไหมจอยแล้วจะดึง user ไปใช้งานยังไงหรือ exchange server ล่ะหรือแม้กระทั่งอยู่ข้างบนมี Azure ล่ะ connect active directory sync มันซิงค์ไงมันซิงค์ได้และซิงค์แล้วมันสัมพันธ์กันยังไงอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราอธิบายความสัมพันธ์ความเข้าใจเชิงระบบได้เราก็จะเป็น IT System Engineer ของ Microsoft สาย Windows เนี่ยที่เก่งแล้วเวลาเราทำงานของเราเองมันจะง่ายเหมือนพี่รักเองเนี่ยทำงานมันก็ง่ายเรามีพื้นฐานที่ดีความเข้าใจที่ถูกต้องทำอะไรก็ง่ายไม่ใช่แค่เรื่อง Windows Server System ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ System Infrastructure สำหรับรองรับธุรกิจในระดับเล็กกลางและใหญ่พี่รักเองก็มีประสบการณ์มีความเข้าใจที่ดีระบบขนาดกลางดูจาก workload ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ workload ขนาดกลางนี่ว่ามันเป็น workload ขนาดใหญ่
แต่เราไม่ได้เอาธุรกิจดำหรอกนะว่าธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กมีมูลค่ากี่ร้อยล้านกี่พันล้านเอามาเพื่อที่จะใช้ในการออกแบบระบบว่าเขาต้องออกแบบระบบเริ่มต้นที่ตรงนี้แต่ธุรกิจขนาดใหญ่ดูโรงงานใหญ่โตมโหฬารแต่ในแง่ของการใช้งาน IT หรือซิสเต็มเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่ด้วยแม้เขามีความกลัวว่าธุรกิจโตขึ้นมานะไอทีเขาก็ต้องรองรับได้ไหมอะไรต่างๆนะครับผมเองก็ต้องฝึกประสบการณ์ในการที่จะกล้าที่จะตอบว่าธุรกิจคุณเท่านี้โตอย่างนี้คุณเวิร์กโหลดปัจจุบันเป็นอย่างนี้ควรจะมี IT ประมาณนี้ก็พอถ้าโตมากกว่านี้รองรับได้ไหมรองรับได้ในระบบเดิมอันนี้ก็ต้องพัฒนาความกล้าบนความเข้าใจว่าตอบคำถามไปแล้วมันก็ต้องได้จริงแต่เมื่อโตมากกว่านั้นมีเวิร์กโหลดมากกว่านั้นต้องการความพร้อมใช้ของระบบมีความแข็งแกร่งของระบบมากขึ้นรองรับการทำงานตลอดเวลามากขึ้นรองรับ performance ที่ดีมากขึ้นจากลูกค้าที่เยอะมากขึ้นจากการรัน database ที่ query มีเยอะขึ้นอันนี้ก็ค่อยขยายระบบซึ่งเขามีคำว่า scale up หรือ scale out ใช่ไหมครับก็ค่อยขยายไปนะครับเมื่อลูกค้าเจอพี่รักเจอบริษัทพี่รักเองเนี่ยลูกค้าก็จะโชคดีถ้าเขา trust พี่รักแน่นอนลูกค้าจะ trust เราได้ยังไงเขาก็จะมีคำถามเยอะไงเหมือนพวกเราจะใช้บริการกับใครเราก็ต้องมีคำถามเยอะถูกไหมคำถามเยอะดีครับเพราะ1หมายความว่าเราเองสำรวจตัวเองนะเราจะทำโปรเจกต์ในองค์กรของเราให้สำเร็จเราก็สงสัยตรงนั้นตรงนี้ถามเลยฮะเพื่อที่จะสังเคราะห์ว่า1ระบบที่เราเข้าใจเองว่ามันควรจะอย่างนั้นอย่างนี้มันใช่หรือเปล่าเราจะได้รู้ตัวเองด้วยนะเราจะได้รู้ตัวเองด้วยครับว่าไอ้สิ่งที่เราเข้าใจมันถูกต้องหรือเปล่านะครับยิ่งถ้ามันถูกต้องนะครับและยิ่งคนที่เขารับฟังคำถามเราและตอบคำถามของเราได้บางจุดที่เราไม่แน่ใจแล้วเขาแฮนเดิลคำถามได้เราอาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีทำคืออะไรนะแต่เราดูสีหน้าท่าทางแววตาคนที่ตอบคำถามเราได้แล้วเขาชัวร์นะมันสัมผัสได้เนาะคนที่แถกับคนที่ตอบบนพื้นฐานความรู้ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณมีคำถามเยอะนะครับคนที่ตอบคำถามตอบได้เราจะเกิดความเชื่อใจเชื่อมั่นมันก็คือ trust แหละว่าคนนี้บริษัทนี้เขาให้บริการเราได้อย่างแน่นอนนั่นแหละครับคุณต้องเฟ้นหาแล้วก็อย่างนั้นไม่ต้องเรียกมารายเดียวนะครับเรียกมาหลายๆรายได้ในงานด้านที่จะต้องหาคนเก่งมาทำงานให้นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยจะช่วยให้เรา1ละเซฟคอส2ออกแบบระบบให้ถูกต้องนะครับออกแบบให้ระบบให้ถูกต้องไม่ต้องโอเวอร์แต่รองรับธุรกิจได้ขยายได้และเกิดปัญหาต่างๆสามารถต่อยอดได้ของที่มีอยู่ไม่ได้ลดทิ้งซึ่งอันเนื่องมาจากเกิดความเข้าใจที่ไม่ถ่องแท้หรืออะไรต่างๆนะครับที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามีหลายๆองค์กรที่น่าเห็นใจที่ฟังคนที่ไม่เข้าใจ IT แล้วเป็นงานฉาบฉวยคุณก็จะได้ของมาชุดหนึ่งมากองไว้นะครับกองไว้เป็นปีเลยแบบนี้แย่สุดแล้วไม่ทำอะไรเลยแบบที่2เอามาวางไว้ให้เราเซตอัพเองอันนี้ก็แย่เหมือนกันต่อมาก็คือเอามาวางไว้แล้วก็พอมาเซตอัพก็เซตอัพแบบผิดถูกงงงวยโก๊ะกลับไปก็ใช้งานไม่ได้ต่อมาอีกนะครับมาเซตอัพแต่รู้ไม่ถ่องแท้เซตอัพครึ่งกลางแล้วก็มีปัญหาตอนที่มาโฆษณาไว้ก็โฆษณาอย่างดีแต่พอมาทำจริงทำไม่ได้แล้วสุดท้ายก็นั่นแหละครับมีปัญหานี้มันตกที่ใครก็ตกที่องค์กรของคุณที่เราเองคัดเลือกคนนะครับหรืออาจจะไม่มีโอกาสคัดเลือกแต่ดันได้มาดังนั้นตอนนี้ถ้าพวกเราเป็นคนที่มีโอกาสในการที่จะคัดเลือกเฟ้นหาหรือเป็นคนออกแบบระบบก็ต้องหาคนที่มีความเข้าใจในระบบในเรื่องนั้นๆอย่างท่องแท้นะจะรู้ได้ยังไงก็เขาตอบคำถามเราได้เขาให้คำแนะนำเราได้ในขณะที่บริษัทอื่นเนี่ยมันให้คำแนะนำได้บ้างงงวยนะครับพอดูอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าเราควรจะใช้บริการจากใครนะครับเรื่องราคาก็ไปคุยกันตกลงกันตามความเหมาะสมนะครับอย่าเอาราคาเป็นที่ตั้งมันไม่ถูกต้องเพราะว่าท้ายที่สุดคุณซื้อถูกอาจจะได้แพงเพราะอะไรซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้เลยแพงเพราะอะไรซื้อมาแล้วใช้งานแล้วติดขัดเนื่องจากการ implement ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่เข้าใจทั้งหมดทำให้แต่ละส่วนแต่ละฝ่าย
ใช้งานไม่ได้อย่างแท้จริงอันนั้นก็ขาดทุนเห็นไหมเสียเวลาองค์กรเราอีกดังนั้นคำว่าแพงไม่มีจริงมีแต่คำว่าเราลงทุนไปแล้วเราได้ใช้ประโยชน์มาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะว่าพี่ลักษ์ก็ในสายการสอนเนี่ยพี่ลักษ์เองก็อยากจะบอกพวกเราว่าสอนมานานเป็น10 ปีอันนี้อย่างน้อย11 ปีเนี่ยซึ่งก่อนหน้าเคยสอนมาแล้วนะยังมีคอร์สอีกอันนึงนะเนี่ยที่มีเนี่ยคอร์สไอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย VMware เนี่ยสมัยนั้นพอดีไม่มีรูปนะไอเนี่ยก็สอนมาแล้วล่ะเนี่ยสอนมาแล้ว VMware นะครับ ESX ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่นะครับก็มีคนมาเรียนเยอะนะเนี่ยมีคนมาเรียนเยอะนะครับมาเรียนเป็น10 คนนะคอร์สนี้ก็ทำเงินหลายหมื่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยเรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่ต้องการนะแต่ว่าความสุขมันอยู่ที่ได้ถ่ายทอดและน้องๆเหล่านั้นเนี่ยได้เอาไปใช้งานตอนนั้นยังเป็น VMware น่าจะเป็น ESXi เวอร์ชัน4เลยนะที่สอนตรงนี้นะครับก็เอาประสบการณ์ตรงนี้มาฝากพวกเราครับต้องเอาประสบการณ์มาฝากพวกเรานะครับว่าทำไมเราต้องจำเป็นต้องลงทุนที่ความรู้แล้วพี่รักเองเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับปัจจุบันเนี่ยพี่รักก็ทำธุรกิจด้านเป็นบริษัท IT นะก็คือ White Solution and Consulting นี่แหละนะครับที่น้องๆได้ติดตามพี่ก็เอาความรู้มาแบ่งปันฟรีในช่อง Tech Adopt ใช่ไหมเอาความรู้มาแบ่งปันฟรีๆหลายๆคนเอาความรู้ที่ฟรีๆนี่นะไปใช้งานมาขอบคุณในช่อง Tech Adopt เยอะเลยในคอมเมนต์เนี่ยผมได้รับคำขอบคุณทุกวันนะครับเห็นไหมเท่านี้พี่รักก็แฮปปี้แล้วล่ะแล้วก็ช่องมันก็เติบโตมีคนมา Subscribe มาคนมา Follow เยอะแยะมากมายก็ได้เงินจาก YouTube กันบ้างนะครับแล้วก็มีคนมาสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็ได้เงินจากเพื่อนๆที่อุดมการณ์เดียวกันมาให้นะครับแล้วผมก็จะเอาความรู้ด้านตรงนี้เนี่ยมาเปิดเผยแบ่งปันให้พวกเราบางทีในความรู้พวกนี้มันช่วยชีวิตคนได้แทนที่คุณจะใช้เวลาทำงานทั้งคืนทั้งวันคุณมาเจอคลิปของพี่รักปุ๊บ1 ชั่วโมงคุณก็กลับบ้านคุณไม่ต้องนอนขอเบิก OT นอนสมัยก่อนพี่รักเคยทำงานแล้วคัดออกระบบตี 2 ตี 3บางทีเนี่ยเขาต้องใช้งานตอนเช้ายังไม่จบเลยยังต้องทับเบิลชูตติ้งอยู่เลยนะครับจำได้บรรยากาศนี้กับหัวหน้านะครับยังแบบโอ้โหต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วตบหน้าตัวเองเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะและท้ายที่สุดเนี่ยก็ทำสำเร็จนะครับงานยากที่สุดก็คือเปลี่ยนชื่อ Active Directory นะครับแล้วก็ Migration Computer ข้ามโดมข้าม Forest นะเคยทำมาแล้วไอ้ยากนะดังนั้นเนี่ยก็เอาความรู้ตรงนี้มาฝากพวกเราแต่แน่นอนอาจจะไม่ได้มันต้องช่วยดับเบิลชูตติ้งมันเป็นไปไม่ได้ดับเบิลชูตติ้งมันมีมูลค่านะครับมีมูลค่าเชิงเซอร์วิสนะครับใครก็ตามที่อยากจะถามพี่รักในช่อง Tech Adopt เยอะแยะมากมายแต่พี่รักตอบในเชิงคอนเซปชวลให้เข้าใจว่าคุณควรจะไปยังไงไกด์ไลน์ให้ได้แต่บอกวิธีทำคงไม่ได้สะดวกมาลงรายละเอียดกับเรานะครับแต่ถ้าสมมติคุณทำไม่ได้แล้วจะใช้บริการ professional service ที่บริษัทของพี่รักเองเนี่ยไม่มีปัญหาลองติดต่อมาได้เลยนะครับนะไม่ได้มาเกี่ยงว่าทำช่องแล้วจะไม่รับงานพวกนี้ก็ทำแต่ว่าความรู้ฟรีก็เอาไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้ความช่วยเหลือจากตรงนั้นผมว่ารับผิดชอบกันตรงๆเป็นงานจะดีกว่านะครับก็ฝากพวกเราไว้นะการลงทุนในความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับความรู้ที่แน่นที่ดีมันจะทำให้เราทำงานในอนาคตง่ายและมูลค่าของเราเนี่ยด้วยที่เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมันก็ดีกับเราสำหรับคลิปนี้พี่รักขอจบเท่านี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับมีความรู้และประสบการณ์ใดๆดีๆจะมาแชร์เนี่ยจะมาเอามาฝากพวกเราสวัสดีครับ